ต่อไปก็อีกเมสซี่ไพลอนแล้วครับเด้อไพลอนบินตามลมกันแรงอุ้ยลงได้บ่เนาะคือลมแห้งแต่เนาะพออีแม่อยากให้พี่น้องลมมันแรงหมดสูลมมาไว้ว่ะ
จบคลิปครับ